สวัสดีครับทุกๆคนผมชื่อหนวดและเป็นคนใต้ครับแต่ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่แถวๆปริมณฑลได้หลาย10 ปีแล้วตั้งแต่เด็กๆเลยครับผมเป็นแฟนช่องเล่าเรื่องผีและอยากจะเอาเรื่องของตัวเองมาเล่าให้ทุกคนฟังบ้างหวังว่าพี่ตุ้ยติดมันจะพิจารณาเอาเรื่องของผมไปเล่านะครับอาจจะไม่ได้น่ากลัวมากแต่ก็เป็นเรื่องผีเรื่องเดียวที่ทั้งชีวิตนี้ผมเคยได้เจอมาขอให้ทุกคนรับฟังกันอย่างมีสติก็แล้วกันนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบ30 ปีก่อนตอนที่ผมยังเป็นเด็กผมก็ยังอาศัยอยู่ที่ภาคใต้ครับเป็นจังหวัดเล็กๆที่เต็มไปด้วยธรรมชาติทั้งทะเลและภูเขาและเป็นจังหวัดรอยต่อที่ติดกับอีกหลายจังหวัดบ้านของผมอยู่ไกลจากตัวเมืองไม่มากนักแต่ถึงจะไม่ไกลมากมันก็เรียกว่าชนบทได้เหมือนกันเพราะตอนนั้นถนนหนทางยังเป็นถนนลูกรังดินแดงอยู่เลยครับและที่สำคัญเลยก็คือน้ำประปาในตำบลเวลาฝนตกแต่ละครั้งก็แทบจะใช้น้ำประปาอาบไม่ได้เพราะมันจะผสมดินแดงมาด้วยเรียกได้ว่าชีวิตในวัยเด็กของผมค่อนข้างจะลำบากเลยครับและไม่มีความสะดวกสบายมากนักแต่ที่ดีอย่างหนึ่งแน่นอนก็คืออากาศนั่นเองอากาศที่นั่นดีมากๆเลยครับที่บ้านของผมมีตายายและแม่อาศัยอยู่ด้วยกันส่วนพี่ชายของผมก็ไปมาไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่เพราะต้องทำงานอยู่ที่ต่างอำเภอและการเดินทางในสมัยนั้นก็ไม่ได้สะดวกเท่าสมัยนี้ใครซื้อรถได้1 คันก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วครับเกริ่นรายละเอียดมาพอสมควรแล้วผมขอเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันตอนเด็กๆที่บ้านของผมมีปัญหาทางการเงินค่อนข้างมากถึงแม้เราจะมีบ้านที่ดูใหญ่กว่าหลังอื่นๆแต่ผมก็ได้ยินแม่คุยกับตาและยายถึงเรื่องปัญหาอยู่ตลอดว่าไหนจะต้องส่งผมเรียนและพี่ชายที่ถึงแม้จะทำงานแล้วก็ยังมาขอเงินอยู่บ่อยๆทำให้แม่ของผมเครียดมากๆจนแม่ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งครับเขาชื่อว่าลุงทีพเริ่มเข้ามาในชีวิตของครอบครัวเราบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆนั่นก็เพราะแม่ไปยืมเงินของลุงทีพมาจากที่ลุงทีพเคยช่วยเหลือพวกเราก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวและมีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาด้วยนั่นก็คือเสียงยนต์หมากครับลุงทีพแกเป็นคนที่ชอบเคี้ยวหมากมากๆและชอบชวนผมไปเก็บหมากด้วยกันบ่อยๆที่ในสวนผมก็ไปบ้างบางครั้งถ้าไม่ติดอะไรเพราะแกก็จะให้เงินเป็นค่าจ้างในการช่วยเก็บด้วยไม่นานลุงทีพกับแม่ของผมก็ตกลงปลงใจว่าจะคบหากันอย่างจริงจังและจะแต่งงานใหม่ครับแต่ตากับยายก็ไม่ชอบใจเท่าไหร่เพราะมีหนึ่งอย่างที่ลุงทีพแกมีข้อเสียนั่นก็คือเรื่องของอารมณ์ที่บางครั้งมักจะทำลายข้าวของเวลาที่ไม่พอใจอะไรแต่ก็ไม่เคยทำร้ายคนในครอบครัวผมเลยนะครับแล้วแม่กับลุงทีพก็แต่งงานกันครับลุงทีพเข้ามาช่วยทำให้บ้านของพวกเราดีขึ้นมากๆทั้งทำบ้านใหม่ทั้งหางานเป็นหลักแหล่งให้แม่ผมทำตากับยายที่ไม่ชอบเรื่องอารมณ์ของลุงทีพก็พยายามจะลืมเรื่องนี้ไปเพราะดูเหมือนว่าลุงทีพเองแกก็ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นด้วยเหมือนกันไอ้หนวดมานี่มาโยนหมากให้ลุงทีตะลุงทีพเรียกผมให้ไปช่วยโยนหมากให้รวมทั้งสอนผมปอกเปลือกลูกหมากด้วยมีดกรรไกรแล้วก็ชวนผมคุยเรื่องเรียนว่าผมอยากจะเรียนอะไรต่อหรืออยากเป็นอะไรลุงทีพบอกว่าจะช่วยส่งผมให้เรียนจบอย่างที่ผมตั้งใจไว้เป็นเด็กดีกับแม่มึงให้มากนะแล้วอยากได้อะไรก็ให้มาบอกลุงขอให้ตั้งใจเรียนก็พอมึงอยากได้อยากมีอะไรลุงก็ให้ได้หมดนั่นแหละลุงทีพบอกกับผมแล้วก็โยนหมากเพิ่มอีกเสียงโยนหมากของลุงทีพกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ย้ำเตือนพวกเราทุกคนในบ้านว่าลุงทีพอยู่หรือไม่อยู่บ้านครับแต่ผมเองก็ไม่คิดเลยเหมือนกันว่าในวันที่นั่งคุยกันอย่างสบายใจและเป็นวันแรกเลยที่ได้คุยกันอย่างสนิทใจมันจะเป็นวันสุดท้ายที่ผมได้คุยกับลุงทีพครับเช้าวันต่อมาแม่ของผมมีท่าทางหงุดหงิดแต่เช้าและบอกกับผมว่าให้หาอะไรกินหรือทำกินเอาเองเพราะแม่มีธุระต้องรีบออกไปทำส่วนตากับยายของผมก็ไปสวนกันตั้งแต่เช้ามืดเหมือนเดิมไป
เพื่อไปดูสวนที่จ้างให้คนช่วยกรีดยางให้ผมที่อยู่บ้านคนเดียวก็เลยทอดไข่กินกับข้าวซึ่งตอนนั้นก็ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ตอนที่ผมกำลังกินข้าวผมก็ได้ยินเสียงยนต์หมากของลุงทีพเลยสงสัยว่าวันนี้แกคงไม่น่าจะออกไปไหนเพราะแกยนต์หมากกินตั้งแต่เช้าพอผมกินข้าวเสร็จก็เลยเดินไปที่หน้าบ้านตรงที่มักจะเห็นลุงทีพนั่งชันเข่าขึ้นข้างหนึ่งและยนต์หมากอยู่ตรงนั้นแต่พอเดินไปถึงเสียงยนต์หมากก็หยุดและผมเองก็ไม่เห็นว่าลุงทีพอยู่ตรงนั้นด้วยผมงงและสับสนเล็กน้อยคิดว่าตัวเองหูฝาดไปหรือเปล่าแต่เสียงยนต์หมากมันก็ดังชัดเจนมากๆเลยครับผมก็เลยไปหาทำอย่างอื่นต่อและไม่ได้สนใจเรื่องที่ได้ยินเสียงยนต์หมากอีกเลยจนเวลาบ่ายโมงกว่าแม่ของผมก็กลับมาและซื้อกับข้าวเข้ามาด้วยผมเองที่นั่งอ่านหนังสืออยู่เพลินๆก็นึกขึ้นได้ตอนที่แม่มาว่าตัวเองยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยรีบเดินไปหาแม่และช่วยจัดแจงของไอ้หนวดมึงไปเรียกลุงทีพมากินข้าวดิตาสายป่านนี้แล้วนอนไม่ตื่นทีนั้นไม่ตื่นปรือเห็นยนต์หมากแต่หัวเช้าโน้นเหมือนว่าผมกับแม่จะคุยกันคนละเรื่องทั้งที่มันเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดแต่สรุปแล้วพอแม่เดินไปดูในห้องนอนก็ไม่เจอกับลุงทีพครับและคิดว่าแกคงออกไปพบปะคุยเล่นกับเพื่อนๆอีกตามเคยก็เลยบอกให้ผมรีบกินข้าวไม่นานที่ผมกำลังนั่งกินข้าวอยู่ตากับยายก็เดินกลับมาจากสวนพร้อมกับลูกขนุนในมือและบอกกับแม่ของผมว่าเห็นลุงทีพไปอยู่ที่สวนไม่รู้ไปทำอะไรเรียกก็ไม่หันไม่ยอมทักไม่ยอมคุยและถามแม่ผมว่ามีเรื่องทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าแต่แม่ก็บอกว่าไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกันจากที่ดูอาการของแม่ในตอนนั้นผมเองก็รู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาเพราะดูเหมือนลุงทีพจะมีพฤติกรรมแปลกๆมากขึ้นเรื่อยๆจนมืดค่ำแล้ววันนั้นพวกเราก็ยังไม่ได้เจอกับลุงทีพเลยครับจนเกือบ3 ทุ่มแม่ก็บอกให้ผมไปเข้านอนและไม่ต้องมาอยู่รอเป็นเพื่อนแม่แล้วแต่ผมเองก็อดที่จะเป็นห่วงแม่ไม่ได้เลยบอกว่าผมจะนอนอยู่ใกล้ๆเผื่อแม่มีอะไรอยากให้ช่วยและเสียงยนต์หมากก็ปลุกให้ผมตื่นขึ้นผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นกี่โมงแล้วรู้แต่ว่ามันคงเลยเที่ยงคืนไปแล้วเพราะอากาศที่บ้านเริ่มเย็นลงเหมือนกับทุกคืนที่เคยเป็นผมลุกขึ้นนั่งและมองไปที่คิดว่าเสียงน่าจะดังมาจากตรงนั้นเพราะเป็นที่นั่งประจำของลุงทีพผมเห็นเป็นเงาลางๆเพราะยังงัวเงียเหมือนกับลุงทีพกำลังนั่งยนต์หมากอยู่ลุงทีพยนต์หมากขนดึกเดี๋ยวพ่อเฒ่าก็ดังเอาลาวผมพูดบอกกับลุงทีพไปว่ายนต์หมากตอนดึกๆตาจะบ่นเอานะแต่ดูเหมือนลุงทีพแกจะไม่ฟังเลยครับยิ่งยนต์หมากดังมากขึ้นอีกเรื่อยๆจนตาของผมก็โมโหจริงๆแกเลยเดินออกมาและเตรียมจะโวยวายเต็มที่แต่พอส่องตะเกียงไปกลับไม่เห็นว่ามีใครอยู่ตรงนั้นเลยและเสียงยนต์หมากก็เงียบไปแล้วครับผมขยี้ตาหลายครั้งและลุกขึ้นเดินไปยืนใกล้ๆตาเพื่อมองให้แน่ใจตาหันมาถามผมว่าผมเห็นลุงทีพหรือได้ยินเสียงยนต์หมากบ้างไหมผมเลยบอกกับตาไปว่าผมเห็นลุงทีพและได้ยินเสียงยนต์หมากเหมือนกับตาพอผมบอกออกไปแบบนั้นสีหน้าของตาก็ดูจะแปลกๆไปมากเลยครับแม่ที่นอนข้างๆผมก็ตื่นขึ้นมาและถามผมกับตาว่ามีอะไรกันหรือเปล่าผมกับตาจึงพากันเล่าเรื่องที่เจอให้แม่ฟังแต่แม่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเพราะแม่คงจะหลับสนิทมากๆเหมือนกับยายสรุปแล้วตลอดทั้งคืนนั้นลุงทีพตัวเป็นๆก็ไม่ได้กลับมาที่บ้านเลยครับจนพวกเราทุกคนเริ่มเป็นห่วงกันมากตอนเช้าแม่กับตาก็ออกไปที่ในหมู่บ้านเพื่อไปตามบ้านเพื่อนของลุงทีพแต่ก็ไม่มีใครเห็นหรือเจอลุงทีพเลยทำเอาแม่ของผมยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่และยิ่งเจอยายพูดว่าลุงทีพแกคงทิ้งแม่ผมไปแล้วหรือไม่ก็ไปมีเมียน้อยที่ไหนสักที่คนมีเงินแบบนั้นเขาจะให้เงินใครก็ได้หมดแม่ที่ได้ยินอย่างนั้นก็พากันทะเลาะกับยายจนผมกับตาต้องคอยพูดห้ามไม่ให้เถียงกัน
ห่วงคนตายก่อนตาค่อยรบกันลาวมันจะไปทำไรก็ช่างให้รู้ว่ามันบายดีก่อนเนะนี่ก็หายไป2 วันแล้วที่ตาของผมพูดนั้นถูกทุกอย่างเลยครับต่อให้หายไปไหนหรืออยู่กับใครก็ตามขอแค่รู้ว่าไม่ได้เป็นอะไรอยู่สบายดีก็โอเคแล้วแต่จาก2 วันก็เลื่อนเป็น3 วันที่ลุงทีพนั้นหายไปแล้วมีอยู่วันหนึ่งที่ยนต์หมากของยายได้หายไปแกจึงถามหายนต์หมากของลุงทีพที่มักจะวางอยู่ที่เดิมตลอดยายเลยใช้ให้ผมไปเอายนต์หมากของลุงทีพมาให้แกใช้ก่อนผมก็เลยไปหยิบมาให้ซึ่งผมรู้สึกได้ว่ากลิ่นมันแปลกๆอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากจนยายของผมใส่หมากลงไปแล้วเริ่มยนต์หมากแกมีท่าทางแปลกๆจนผมสังเกตได้เหมือนแกจะตำหมากลงไปได้ไม่สุดแต่แกก็ใช้แรงกดลงไปจนยนต์หมากได้ในที่สุดก่อนที่แกจะหยิบหมากที่ยนต์แล้วมาเคี้ยวแกก็เทหมากลงบนฝ่ามือแต่กลับมีน้ำข้นๆไหลออกมาแทนแล้วหมากที่ยนต์ไม่ละเอียดก็หล่นออกมาเป็นก้อนยายของผมลองดมดูและเรียกให้ผมไปดูผมตกใจมากรีบถอยตัวออกมาจนยายแกลองมองดูเองดีๆก็รีบปาก้อนหมากนั้นทิ้งไปเลยครับไอ้ไรวะหมากไรนี่เหม็นคาวพันนี้แถมยังมีเล็บด้วยลาวยายกับผมต่างพากันโก่งคออ้วกออกมาในเวลาไล่เลี่ยกันแม่กับตาก็ออกมาดูว่ายายโวยวายอะไรตาเลยเดินไปดูก้อนหมากที่ยายโยนทิ้งกลิ่นมันเหม็นคาวเหมือนเลือดเลยนี่สิ่งที่ตาบอกกับพวกเราทำเอาทุกคนอึ้งไปตามๆกันและแม่ก็ตัดสินใจไปแจ้งความเรียกตำรวจให้มาดูว่ามันคืออะไรกันแน่และดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่ในยนต์หมากนะครับที่มีชิ้นส่วนแต่ในตะกร้าที่เก็บพวกลูกหมากที่ยังไม่ได้ปอกเปลือกและใบพลูที่แห้งแล้วของลุงทีพก็มีชิ้นส่วนอื่นๆด้วยครับทุกคนในหมู่บ้านและตำรวจรวมทั้งผมและครอบครัวก็ออกตามหาลุงทีพกันอย่างจริงจังและสุดท้ายเราก็ไปเจอลุงทีพนอนตายอยู่บนเนินเขาในสภาพที่ไม่ดีมากนักและได้รู้ถึงสาเหตุของความร่ำรวยที่ลุงทีพมีนั่นคือเรื่องของยาเสพติดครับคงเพราะขัดผลประโยชน์กันบ้างก็มีเรื่องเล่าว่าลุงทีพอยากจะถอนตัวออกเลยทำให้แกถูกฆ่าตัดตอนและสิ่งที่อยู่ในยนต์หมากนั้นก็คือนิ้วของลุงทีพนั่นเองครับแม่และตากับยายก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเป็นอย่างมากเพราะไม่รู้ว่าพวกคนที่ฆ่าลุงทีพเอานิ้วมาใส่ไว้ตอนไหนและเสียงยนต์หมากที่ผมกับตาได้ยินก็คงเป็นสัญญาณบางอย่างที่ลุงทีพแกมาบอกว่าแกไม่อยู่แล้วครับหลังจากจัดงานศพให้ลุงทีพแล้วแม่ก็ตัดสินใจย้ายบ้านพาผมกับพี่ชายรวมทั้งตากับยายขึ้นมาอยู่ที่ใกล้ๆกับกรุงเทพจนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับสมัยนั้นถ้าเทคโนโลยีและเจ้าหน้าที่ทำงานกันได้รวดเร็วก็อาจจะจับคนที่ทำได้เหมือนกับที่ในข่าวหลายข่าวออกไปนะครับและเรื่องของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับอาจจะไม่ได้น่ากลัวมากแต่มันก็น่ากลัวและฝังใจสำหรับผมจริงๆขอบคุณสำหรับพื้นที่ที่ให้ผมได้เล่าเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังและรู้สึกอึดอัดใจมาตลอดขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนให้เกียรติกันในการแสดงความคิดเห็นด้วยสวัสดีครับ